house บ้าน apartment room ห้อง kitchen ห้องครัว bathroom ห้องน้ำ bedroom ห้องนอน living room ห้องนั่งเล่น hallway ทางเดิน balcony ระเบียง garden สวน table โต๊ะ chair เก้าอี้ sofa โซฟา bed เตียง wardrobe ตู้เสื้อผ้า shelf ชั้นวางของ nightstand โต๊ะข้างเตียง armchair เก้าอี้นวม dresser ตู้ลิ้นชัก mirror กระจก refrigerator ตู้เย็น stove เตา oven เตาอบ microwave ซิงค์ อ่างล้างจาน knife มีด spoon ช้อน fork ซ่อม plate จาน cup ถ้วย door ประตู window หน้าต่าง floor พื้น ceiling เพดาน lamp โคมไฟ light แสง carpet พรม curtain ผ้าม่าน washing machine เครื่องซักผ้า vacuum cleaner เครื่องดูดฝุ่น library ห้องสมุด laundry room ห้องซักผ้า playroom ห้องเล่น patio ลานบ้าน office สำนักงาน entryway ทางเข้า backyard
สวนหลังบ้าน fence รั้ว garage โรงรถ workshop ห้องทำงาน storage room ห้องเก็บของ attic ห้องใต้หลังคา basement ห้องใต้ดิน air conditioner เครื่องปรับอากาศ boiler เครื่องทำน้ำร้อน closet ตู้บิวอิน บ้าน house apartment apartment ห้อง room ห้องครัว kitchen ห้องน้ำ bathroom ห้องนอน bedroom ห้องนั่งเล่น living room ทางเดิน hallway ระเบียง balcony สวน garden โต๊ะ table เก้าอี้ chair โซฟา sofa เตียง bed ตู้เสื้อผ้า wardrobe ชั้นวางของ shelf โต๊ะข้างเตียง nightstand เก้าอี้นวม armchair ตู้ลิ้นชัก dresser กระจก mirror ตู้เย็น refrigerator เตา stove เตาอบ oven ไมโครเวฟ microwave อ่างล้างจาน sink มีด knife ช้อน spoon ซ่อม fork จาน plate ถ้วย cup ประตู door หน้าต่าง window พื้น floor เพดาน ceiling โคมไฟ lamp แสง light พรม
carpet ผ้าม่าน curtain เครื่องซักผ้า washing machine เครื่องดูดฝุ่น vacuum cleaner ห้องสมุด library ห้องซักผ้า laundry room ห้องเล่น playroom ลานบ้าน patio สำนักงาน office ทางเข้า entryway สวนหลังบ้าน backyard รั้ว fence โรงรถ garage ห้องทำงาน workshop ห้องเก็บของ storage room ห้องใต้หลังคา attic ห้องใต้ดิน basement เครื่องปรับอากาศ air conditioner เครื่องทำน้ำร้อน boiler ตู้บิวอิน closet